ยามค่ำคืนที่มืดมิดเสียงกรีดร้องของเหยื่อผู้บริสุทธิ์ดังก้องไปทั่วหมู่บ้านแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปนานแล้วเนื่องจากถูกครอบงำด้วยพลังมืดอันน่ากลัวของจอมมารผู้ทรงพลังนักปราชญ์เมธีนักสงครามผู้เลอโฉมจากอดีตแต่วันนี้กลับกลายเป็นปีศาจร้ายกาจนักฆ่าไร้ความปราณีบนยอดเขาสูงชันนั้นปรากฏร่างสูงใหญ่คล้ายมนุษย์คลุมเสื้อผ้าด้วยสีดำเป็นร่างกายของจอมมารที่ถูกครอบงำด้วยพลังอสูรดวงตาเขียวครามสีเดียวกับผึกดวงใจอสูรที่คล้องอยู่บนลำคอมนุษย์พวกนี้น่าสมเพชเหลือเกินจอมมารพ่นลมหายใจออกมาก่อนจะกระชากหญิงสาวคนหนึ่งที่ยังทำท่าจะหนีเข้ามาหาจงรับพลังจากผึกดวงใจอสูรของข้าด้วยเถิดจอมมารปล่อยพลังมืดจากผึกดวงใจอสูรเข้าสู่ร่างของหญิงสาวทำให้เธอค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นมารเช่นเดียวกันเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้นดังก้องไปทั่วท้องนภาแต่แล้วเสียงพลังเวทมนต์อันทรงพลังก็ดังขึ้นจอมมารหันกายไปมองก็เห็นนักรบสาวผมสีดำยาวสวมชุดสีขาวโบกผ้าคลุมคลองยาวขณะลอยตัวอยู่กลางอากาศเทวนารีศิษย์หมายเลขหนึ่งแห่งสำนักปราบมารสาวงามแม้จะหลงผิดมาช่วยข้าจอมมารส่งเสียงครวญครางเยาะเย้ยหยันเทวนารีเปิดตากว้างมองมันด้วยสายตาเฉียบขาดเมธีคนรักเก่าของข้าไม่ได้มาช่วยเจ้าแต่มาหยุดยั้งเจ้าต่างหากเมธีหรือจอมมารผู้นั้นเคยเป็นคนรักของเทวนารีในอดีตจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ครอบครองผึกดวงใจอสูรและถูกพลังปีศาจอสูรครอบงำกลายเป็นมารร้ายกาจผู้ทำลายล้างโลกมนุษย์เทวนารีได้รับมอบภารกิจจากอาจารย์ให้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตก่อนที่เมธีจะกลายร่างเป็นจอมมารและวันนี้เธอก็กลับมาถึงจุดเริ่มต้นของความพินาศทั้งปวงแล้วเทวนารีเจ้ามาพร้อมกับข้าหรือไม่เจ้ารู้ว่าข้าทรงพลังแค่ไหนจอมมารเย้ยหยันมาร่วมเป็นเนื้อเดียวกันกับข้าพลังอสูรจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งกว่ามนุษย์เมธีเคยเป็นคนรักที่ดีและอ่อนโยนแต่วันนี้เขากลายเป็นจอมมารโหดเหี้ยมที่ไม่มีความรู้สึกเหลืออยู่เลยนี่แหละคือสาเหตุที่เทวนารีต้องมาแก้ไขเพื่อให้ได้เมธีคนเดิมกลับมาไม่ข้าไม่เคยต้องการพลังอสูรเจ้าคือคนรักของข้าแต่วันนี้เจ้าไม่ใช่เมธีที่ข้ารักอีกต่อไปแล้วเทวนารีเรียกพลังเวทมนต์ขึ้นมาจ้องไปที่จอมมารด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเทวนารีศิษย์หมายเลขหนึ่งแห่งสำนักปราบมารจะต้องนำจิตวิญญาณคนรักของตนกลับคืนมาและกำจัดพลังอสูรอันชั่วร้ายให้สิ้นซากสงครามชี้ชะตาระหว่างความรักและความชั่วร้ายก็เริ่มขึ้นแล้วณหมู่บ้านร้างที่ถูกครอบงำไปด้วยพลังมืดราวกับนรกบนแผ่นดินนี้กระแสแสงสีม่วงวาวพร่างพรายก่อนจะค่อยๆหายวับไปทีละน้อยเทวนารีลืมตาขึ้นก็พบว่าตัวเองอยู่ในสวนดอกไม้แห่งหนึ่งมีต้นไม้ร่มรื่นและบ่อน้ำตกสวยงามตรงกลางสถานที่นี้เป็นสถานที่พักผ่อนโปรดปรานของเมธีในอดีตข้าเดินทางกลับมาในอดีตสำเร็จแล้วเทวนารีถอนหายใจยาวสำรวจรอบๆตัวด้วยความระมัดระวังแล้วก็ได้ยินเสียงของคนคนหนึ่ง
เดินมาทางสวน เป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาหล่อเหลาเลี้ยวปากอิ่มสวย ผมสีดำเงางามขรับตาคมเข้ม ผิวพรรณขาวผ่องและรอบร่างก็ดูสมส่วน เขาชื่อว่าเมธี และคือคนรักของเทวนารีในอดีต เมธี เทวนารีเรียกเสียงดังออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ชายหนุ่มก็หันมามอง สีหน้าตกใจแล้วก็ยิ้มออกมา เทวนารี เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ได้บอกก่อนว่าจะมาที่สวนนี่ เมธีเดินมาหาเธอด้วยรอยยิ้มละมุนละไม วันนี้ข้านั่งมองบ่อน้ำตกตั้งนานแล้ว คิดถึงเจ้าจังเลย หัวใจของเทวนารีเต้นรัว เธอดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มสดใส และดวงตาเบิกบานเต็มไปด้วยความรักของเมธีอีกครั้ง ในความทรงจำของเธอที่เหลืออยู่ เมธีตอนนี้เป็นชายหนุ่มผู้มีกิริยาสุภาพอ่อนโยนและรักเธออย่างสุดซึ้ง เมธีข้าดีใจที่ได้เจอท่าน เทวนารีก้าวเข้าไปกอดเขาแนบแน่น เกรงว่าถ้าปล่อยออกไปเขาจะหายไปอีกครั้ง ท่านคือคนรักคนเดียวของข้า ไม่มีอะไรจะพรากเราจากกันได้อีกแล้ว เมธีกอดเธอไว้แน่น ก่อนจะผลักออกมามองหน้าเทวนารีด้วยสีหน้างุนงง คนรักคนเดียวของเจ้าพูดแปลกๆนะเทวนารี วันนี้เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เทวนารีสายหน้า แม้จะไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เธอมาจากอนาคต แต่เธอก็ตัดสินใจแล้วว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเมธีจากการกลายเป็นจอมมารด้วยความรักที่มีต่อเขา ไม่เป็นไร ข้าแค่ดีใจที่ได้อยู่กับท่านเท่านั้น เทวนารีกระชับแขนแนบแน่นขึ้น เราจะอยู่กันแบบนี้ตลอดไป และไม่มีอะไรจะมาพรากเราจากกันได้ข้าไม่เข้าใจนักหรอก เมธีสายหน้า แต่ก็ดีแล้วที่เห็นเจ้ายิ้มแบบนี้เขากระซิบข้างหู รักเจ้า เทวนารี ด้วยสายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและปณิธานอันมุ่งมั่น เทวนารีจ้องมองใบหน้าคมเข้มของเมธีอย่างไม่หวังตา เธอต้องระวังมิให้มีสิ่งใดมาพรากเขาไปจากเธอได้อีก แม้จะต้องเสี่ยงอันตรายเพียงใด และท่ามกลางสวนดอกไม้ที่สวยงามที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความรัก เทวนารีได้รวมจุมพิษลงไปด้วยรสหวานละมุน นี่คือจุดเริ่มต้นที่เทวนารีจะต้องเปลี่ยนอนาคตให้ได้ จะด้วยวิธีใดก็ตาม เวลาผ่านไปหลายวัน นับตั้งแต่เทวนารีย้อนเวลากลับมายังอดีต เธอใช้ชีวิตอยู่กับเมธีในความสุขสงบ ทุกวันเธอจะตื่นนอนมาเห็นใบหน้าละมุนละไมของคนรัก มองดวงตาผู้สวยที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและความห่วงใย วันนี้เราจะออกไปเที่ยวข้างนอกไหม เทวนารีเอ่ยถาม เขาเดินไปนั่งข้างๆเมธีที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ในสวน ได้สิ ออกไปข้างนอกกันดีกว่า วันนี้อากาศดี เมธีพลิกหน้าปิดหนังสือ ก่อนจะลุกขึ้นยืนและเหยียดแขนออกมาเต็มที่ หายใจให้โล่งไปเลย เมธีเป็นชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติ มีครอบครัวและคนรักอย่างเทวนารี เขาเป็นคนมีนิสัยรักสันโดษ ไม่ชอบควบคุมหรือใช้กำลังกับใคร และรักษาศีลธรรมอันดีงามไว้เสมอ เทวนารีเดินตามเมธีไปสู่ป่าลึกข้างนอกหมู่บ้าน พวกเขาเดินชมธรรมชาติ และฟังเสียงนกร้องสนอหู พร้อมกับแลกเปลี่ยนเรื่องราวในอดีตระหว่างกัน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้น เมื่อพวกเขาไปสัมผัสก้อนหินแรงสั่นสะเทือนดัง ก่อนจะมีวัตถุสีเขียวมรกตลอยขึ้นมา
นั่นคือผลึกดวงใจอสูรผลึกชิ้นสุดท้ายที่จะนำไปสู่ความพินาศของโลกโอ้สวยจังเมธีเอื้อมมือไปคว้าผลึกดวงใจอสูรที่ลอยอยู่ตรงหน้าขณะที่เทวนารีตกใจจนร้องห้ามไม่ทันเมธีอย่านะเทวนารีดิ้นรนแต่ก็สายเกินไปผลึกดวงใจอสูรได้ตกลงในมือของเมธีแล้วพอได้สัมผัสกับผลึกดวงใจดวงตาของเมธีก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเดียวกับผลึกดวงใจอสูรเขาเบิกตากว้างขณะพลังปีศาจไหลซ่านเข้ามาครอบงำจิตวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็วเมธีปล่อยผลึกนั่นออกมาเทวนารีร้องไห้คร่ำครวญเธอรู้ดีว่าหากเมธีถูกครอบงำโดยผลึกดวงใจอสูรเขาจะกลายเป็นมารร้ายและสิ้นความหวังในการช่วยเหลือเขาแต่มันก็สายเกินไปแล้วเมธีได้ถูกพลังปีศาจครอบงำเต็มที่จนร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนรูปร่างไปทีละน้อยหนังหน้ากลายเป็นสีเขียวกรงเล็บคมยาวออกมาใบหน้าที่แสนละมุนเมื่อกู้กลายเป็นรูปโฉมของจอมมารเมธีเทวนารีร้องลั่นเธอพยายามเข้าไปช่วยคนรักแต่ก็ถูกเขาผลักออกด้วยแรงจนทลาไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่เมธีที่ถูกครอบงำด้วยผลึกดวงใจอสูรจนกลายร่างเป็นมารดังนั้นเพียงแค่ส่งเสียงคำรามดังสนั่นก่อนจะเดินหันหลังไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้เทวนารีนอนกองไปกับพื้นด้วยความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจน้ำตาของเทวนารีไหลรินอัดแก้มเธอล้มลงนอนครวญครางไปมาความพยายามทั้งหมดในการย้อนเวลามาช่วยเมธีกลับล้มเหลวผลึกดวงใจอสูรได้ครอบงำเขาไปแล้ววันนี้เธอเสียคนรักไปอีกครั้งเมธีอย่าทิ้งข้าไปเทวนารีร้องไห้สะอื้นรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกฉีกขาดออกจากกายไปอย่างสาหัสและน่าเจ็บปวดเทวนารีร้องไห้คร่ำครวญอยู่หลายชั่วโมงจนกระทั่งสามารถฟื้นสติและลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหัวใจของเธอแทบแตกสลายไปกับการสูญเสียครั้งนี้แต่เธอไม่อาจแพ้และยอมจำนนได้เธอมาจากอนาคตเพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์ร้ายนี้ข้าจะต้องไม่ยอมแพ้เทวนารีเช็ดน้ำตาสีหน้าเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าจะต้องเสี่ยงอะไรก็ตามข้าก็จะได้เมธีกลับคืนมาและกำจัดผลึกชั่วร้ายนั้นให้สิ้นซากด้วยแรงบันดาลใจที่ลุกโชนจากความรักอันแรงกล้าเทวนารีกางมือออกสร้างกำแพงเวทขึ้นมารอบตัวก่อนจะเริ่มเปล่งแสงแวววาวพรั่งพรายเตรียมใช้เวทมนต์สูงสุดในการติดตามเมธีที่กลายเป็นมารไปแล้วขณะเดียวกันณศูนย์กลางของป่าลึกเมธีที่เปลี่ยนสภาพเป็นจอมมารร้ายกำลังนั่งกอดเข่าครวญครางอยู่ร่างกายแปรสภาพจนน่าเกลียดแต่จิตวิญญาณของมนุษย์ก็ยังคงอยู่ในนั้นนี่มันอะไรกันจอมมารส่งเสียงครางอย่างทรมานอำนาจชั่วร้ายนี่ได้ทำให้ข้ากลายเป็นอย่างนี้แต่ข้าไม่อยากเป็นแบบนี้สักนิดจิตสำนึกของเมธีได้ดิ้นรนต่อสู้กับพลังปีศาจที่แผ่เข้ามาครอบงำแม้จะอ่อนแอลงไปมากแต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังไม่ยอมถูกชำระล้างจนหมดสิ้นเพราะมีรักและความหวังที่จะกลับมาหาเทวนารีอีกครั้งเทวนารีข้าไม่อยากเป็นอย่างนี้เทวนารีช่วยข้าทีจอมมารร้องขอความช่วยเหลือขณะที่พลังปีศาจก็แผ่ซ่านเข้ามายังจิตวิญญาณมากขึ้นและในเวลาเดียวกันเทวนารีก็เปล่งแสงเวทสว่างไสวออกมาแผ่กระจายขึ้นพลังงานทั่วทั้งป่าลึกเพื่อใช้กำลังวิชาเวทอัญเชิญจิตและติดตามจิตวิญญาณของเมธีที่ยังหลงเหลืออยู่ให้พบแสงสีม่วงพร่างออกจากร่างเทวนารี
แล้วแผ่วงกว้างไปทั่วทั้งผืนป่าจนกระทั่งสามารถตรวจจับจิตวิญญาณมนุษย์ของเมธีที่หลงเหลืออยู่ในร่างของจอมมารแสงสว่างวาวพร่างนั้นได้พุ่งตรงเข้ามาไปยังตำแหน่งของเขาเทวนารีจอมมารร้องเรียกด้วยความดีใจข้ารู้ว่าเจ้าจะไม่ทิ้งข้าไปขณะที่พลังปีศาจพยายามห้ามกั้นและดึงกลับเมธีก็ผลักดันจิตวิญญาณของตนเองออกมาเพื่อไปรวมกับพลังเวทของเทวนารีที่มาถึงแสงสว่างวาวพร่างนั้นก็ปกคลุมจิตวิญญาณของเมธีไว้ก่อนจะพาเขาเคลื่อนย้ายจากร่างจอมมารมาหาเทวนารีเมื่อสติสัมปชัญญะของเมธีกลับมาเขาก็ได้เห็นภาพของเทวนารีที่ปรากฏขึ้นหญิงสาวคนรักของเขาเทวนารีมีรอยยิ้มเธอเปิดกอดรับเขาด้วยสายตาเปลี่ยนไปด้วยความรักและละมุนใจเทวนารีเมธีร้องออกมาเขาพุ่งตัวไปในอ้อมแขนของเทวนารีแล้วสองร่างก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันจิตวิญญาณของเมธีเข้าสู่ร่างของเทวนารีส่วนร่างของจอมมารที่เหลืออยู่นั้นก็ล่วงหล่นลงสู่พื้นป่าอย่างไร้พลังเทวนารีกอดแนบแน่นอย่างปราบปลื้มยินดีน้ำตาไหลอาบแก้มท่านกลับมาแล้วเมธีหลังจากเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่เทวนารีสามารถนำจิตวิญญาณของเมธีกลับคืนสู่ร่างเธอได้สำเร็จทั้งคู่ก็รีบเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านโดยเร็วที่สุดเพื่อหลบหนีจากพลังปีศาจที่ยังคงวนเวียนรอบๆด้วยร่างกายที่เปล่งประกายเวทมนต์อันทรงพลังเทวนารีได้สร้างกำแพงกันภัยโดยรอบปกป้องพวกเขาจากสายตาของจอมมารที่ร่างเปล่าเปลือยอยู่ในป่าลึกพวกมันคงกำลังรวมพลังและตามหาเพื่อครอบครองจิตวิญญาณของเมธีเร็วเข้าเราต้องรีบกลับไปหมู่บ้านเทวนารีเร่งเร้าเมธีและยังซ่อนป้องกันพลังงานไว้ให้เขาด้วยหน้าตาของเมธียังคงดูเหนื่อยอ่อนล้าเขาเพิ่งจะหลุดพ้นจากการถูกครอบงำโดยพลังปีศาจแต่ยังดีที่จิตวิญญาณยังคงเป็นมนุษย์อยู่เทวนารีขอบคุณที่ช่วยข้าไว้เมธีพึมพำน้ำตารินไหลข้าขอโทษจริงๆที่ทำให้เจ้าต้องมาผจญภัยอันตรายแบบนี้อย่าพูดอย่างนั้นเทวนารีกระชับมือเมธีไว้แน่นหากไม่มีท่านข้าคงไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้นี่คือการต่อสู้ของเราทั้งคู่เพื่อให้ได้กลับมามีชีวิตปกติพวกเขาเดินทางอย่างรวดเร็วเข้าสู่หมู่บ้านที่มีคนมาต้อนรับพร้อมสีหน้าตกใจและดีใจเมื่อเห็นเมธีกลับมาเมธีลูกหายไปนานเหลือเกินเกิดอะไรขึ้นท่านแม่ของเมธีวิ่งมากอดเขาสีหน้าเต็มไปด้วยความห่วงหาอย่างแสนสุดอย่างน้อยๆลูกก็ปลอดภัยดีเป็นเพราะเทวนารีที่นำลูกกลับมาบิดาของเมธีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงประหลาดใจเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าบอกพวกเราได้เทวนารีกับเมธีมองหน้ากันรู้สึกเคืองๆเมื่อจะต้องเล่าเรื่องราวเหลือเชื่อนี้ให้ใครฟังแต่สุดท้ายก็ได้เล่าทุกอย่างรวมถึงเรื่องย้อนเวลามาจากอนาคตของเทวนารีเรื่องเมธีที่ถูกพลังชั่วร้ายครอบงำกลายเป็นจอมมารและการต่อสู้กอบกู้จิตวิญญาณที่เทวนารีต้องฝ่าฟันเอาไว้หลายคนฟังแล้วก็น้ำตาคลอเพราะนั่นเป็นการกระทำที่หาญหาญที่สุดถึงแม้จะไม่เชื่อเรื่องย้อนเวลาแต่ก็ปลื้มปิติที่เมธีปลอดภัยกลับมาเทวนารีเธอทำได้ดีจริงๆเธอเป็นผู้กอบกู้โลกนี้มาได้อาจารย์ผู้เฒ่าของหมู่บ้านกล่าวโชคดีที่เรามีเธอถ้าไม่งั้นทุกคนในหมู่บ้านคงถูกทำลายด้วยพลังปีศาจร้ายกาจนั่นทั้งหมู่บ้านต่างปรบมือชื่นชมกันอย่างสนั่นไสว
เมธีกับเทวนารีคงคำนับขอบคุณพร้อมรอยยิ้มแม้จะผ่านภาวะวิกฤตร้ายแรงแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถึงอย่างนั้นก็ตามพวกเขาก็ยังรู้ดีว่าการต่อสู้ยังไม่จบสิ้นพลังปีศาจและฝึกดวงใจอสูรยังหลงเหลืออยู่ที่ป่าลึกบางทีอาจต้องร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อกำจัดพลังมืดนั้นให้สิ้นซากเสียทีจะได้ไม่มีอะไรมากลัวและอันตรายต่อไปเมธีเราต้องจัดการสิ่งนั้นให้หมดไปเสียทีเทวนารีกระซิบข้างหูคนรักหลังจากเหตุการณ์วิกฤตที่เทวนารีสามารถกอบกู้จิตวิญญาณเมธีกลับคืนมาได้ทั้งคู่พร้อมด้วยชาวบ้านก็ได้ประชุมปรึกษาหารือถึงวิธีการกำจัดผึกดวงใจอสูรที่เหลืออยู่ในป่าลึกผึกดวงใจอสูรนั้นเป็นวัตถุชั่วร้ายที่สามารถครอบงำจิตใจมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดได้อาจารย์ผู้เฒ่ายืนขึ้นกล่าวเราจำเป็นต้องกำจัดมันให้หมดสิ้นไปจากโลกนี้มิฉะนั้นจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นอีกเช่นที่ผ่านมาแต่จะกำจัดมันได้อย่างไรกันนะชายชราคนหนึ่งเอ่ยถามสิ่งนั้นมีพลังอำนาจมหาศาลหากเราเผชิญหน้าโดยตรงอาจเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดเช่นกันนั่นจึงเป็นหน้าที่ของข้าเทวรารีค่อยๆลุกขึ้นยืนเธอสวมชุดคลุมของนักเวทสีขาวพร้อมผ้าคลุมไหล่สีดำสนิทในฐานะศิษย์หมายเลขหนึ่งแห่งสำนักเวทปราบมารข้ามีหน้าที่และวิชาศาสตร์เวทมนต์อันยิ่งใหญ่ที่จะใช้ต่อสู้กับพลังอสูรแต่นั่นมันอันตรายเกินไปเทวนารีเมธีเอ่ยปากห้ามปรามด้วยสีหน้าห่วงใยเขายังจำเหตุการณ์ครั้งก่อนได้ดีที่เกือบต้องสูญเสียจิตวิญญาณไปกับอำนาจอสูรข้าจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกเทวารีตอบด้วยสีหน้าจริงจังเพื่อทุกคนในหมู่บ้านเพื่อโลกใบนี้และเพื่อคนที่ข้ารักด้วยข้าจะกำจัดผึกดวงใจอสูรให้สิ้นซากเสียทีทุกคนต่างเงียบงันและเคารพในความกล้าหาญของเทวนารีส่วนเมธีนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรเขาจึงกอดเทวนารีไว้แน่นคำพูดอาจจะไม่สามารถห้ามปรามไปได้อีกต่อไปแล้วเทวนารีเจ้ากล้าหาญจงน่าชื่นชมเมธีพึมพำอย่างนอบน้อมข้าเองก็ไม่มีวันลืมที่เจ้าได้กอบกู้ชีวิตข้าจากความตายมาได้ข้ารักเจ้าและไว้วางใจเจ้าทุกประการเทวนารียิ้มให้คนรักอย่างละมุนละไมเธอรู้ดีว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ว่าจะเสี่ยงอันตรายเพียงใดแต่เธอกำลังทำไปเพื่อรักษาสันติสุขของทุกชีวิตรวมทั้งคนรักคนเดียวของเธอด้วยวันพรุ่งนี้ข้าจะเดินทางไปยังป่าลึกพร้อมๆกับพลังเวททั้งหมดของข้าเพื่อกำจัดผึกดวงใจอสูรเทวนารีประกาศพร้อมยกมือขึ้นเป่าลมหายใจเข้าก่อนจะเปล่งแสงประกายแวววับจากร่างกายทุกท่านจงเตรียมพร้อมเพราะนี่อาจเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วเมธีกับชาวบ้านทุกคนต่างโค้งคำนับเทวนารีด้วยสีหน้าเคารพเสียงปรบมือดังปลุกให้กำลังใจและส่งกำลังให้แก่เทวนารีศิษย์ปราบมารผู้ที่จะกอบกู้ความสงบสุขให้แก่โลกใบนี้ด้วยวิชาเวทอันยิ่งใหญ่รุ่งอรุณของวันใหม่ได้มาเยือนเทวนารีลุกขึ้นจากการนอนหลับเธอสวมชุดคลุมขาวพร้อมผ้าคลุมยาวสีดำเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจสำคัญในการกำจัดผึกดวงใจอสูรเมธีคอยอยู่ข้างนอกกระท่อมพร้อมใบหน้าเคร่งขรึมเทวนารีวันนี้จะเป็นวันชี้ชะตาจริงๆสินะใช่สิเทวนารีตอบเสียงเรียบแต่อย่ากังวลไปข้ามีความมุ่งมั่นที่จะกำจัดสิ่งชั่วร้ายนั้นให้สำเร็จเพื่อสันติสุขของพวกเราทุกคนอาจจะเสี่ยงอันตรายมากแต่ข้าก็ยังคงไว้วางใจเจ้าตลอดไปเ
เมธีเอื้อมมือไปกอดรัดร่างบางของเทวนารีแนบชิดริมฝีปากจูบลงบนหน้าผากอย่างอ่อนโยนกลับมาหาข้านะเทวนารีของข้าได้โปรดกลับมาหลังจากนั้นไม่นานเทวนารีก็เริ่มเดินทางไปสู่จุดศูนย์กลางของป่าลึกสถานที่ที่เธอเคยได้สัมผัสกับผึกดวงใจอสูรและเก็บสูญเสียเมธีไปเมื่อครั้งก่อนแต่วันนี้เธอจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกระหว่างทางเดินเทวนารีก็ได้เตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเปล่งระลอกคลื่นพลังงานเวทสีม่วงวาวพรางให้หมุนวนรอบกายรวบรวมพละกำลังเวทมนต์จากธรรมชาติเพื่อใช้ต่อสู้กับพลังอสูรอย่างเต็มกำลังพร้อมกับเดินลึกเข้าไปในป่าเทวนารีก็เริ่มรับรู้ถึงกลิ่นอายและสัญญาณของพลังปีศาจที่กำลังปะทุขึ้นรอบด้านเหล่ามารร้ายที่เคยถูกผึกดวงใจอสูรครอบงำตัวกำลังรวมตัวกันอยู่บริเวณนั้นจ้องมองเทวนารีด้วยสายตาอำมหิตพวกท่านหลงผิดไปแล้วเทวนารีลองเรียกเสียงดังก้องวันนี้ข้าจะนำพลังแห่งความดีมาขจัดความชั่วของพวกท่านหมู่มารร้ายต่างกรีดร้องด้วยเสียงครืนพวกมันวิ่งเข้ามาหาเทวนารีด้วยอาการป่าเถื่อนหมายจะฆ่าชีวิตเธอให้ได้เทวนารีจึงได้สร้างกำแพงเวทขึ้นมาป้องกันตัวและเริ่มโจมตีมารเหล่านั้นด้วยคาถาอาคมทรงพลังจากสำนักปราบมารเวทมนต์สีม่วงและสีขาวสว่างวาบพุ่งปะทะกับหมู่มารอย่างรุนแรงเทวนารีหมุนตัวปล่อยคลื่นลมพายุพุ่งกระหน่ำส่งให้มารตัวหนึ่งถูกพุ่งพรวดกระแทกเข้าไปกับต้นไม้จนสลบแต่อีกมารก็พุ่งเข้ามาคาบเทวนารีเอาไว้ด้วยรอยคมเขี้ยวเทวนารีร้องรั่นเธอวาดวงกลมด้วยนิ้วทำให้เกิดพายุหมุนวนขึ้นพุ่งปราบหมู่มารให้พังกระจัดกระจายอย่างรวดเร็วหมู่มารร้ายเริ่มแตกกระจายหนีไปทีละตัวเทวนารีเหนื่อยแรงจนต้องคุกเข่าลงกับพื้นแต่ด้วยพละกำลังเวทที่ยังคงหนักแน่นเธอจึงไม่ยอมสุดเสียทีจนกระทั่งสูญพลังไปเสียหมดนี่เพียงแค่เริ่มต้นเทวนารีหอบพร้อมกระซิบคาถาใหม่เพื่อเสริมพลังให้กับตนเองต้องกำจัดสิ่งชั่วร้ายให้ได้สักทีหลังจากปราบหมู่มารร้ายที่มารุมล้อมได้สำเร็จเทวนารีก็ได้โอกาสค่อยๆเดินทางไปสู่จุดศูนย์กลางของป่าลึกที่มีซากร่างหนึ่งอันเป็นที่มาของอำนาจชั่วร้ายปรากฏอยู่นั่นคือผึกดวงใจอสูรผึกลึกลับสีเขียวมรกตที่ถือกำเนิดจากพลังอสูรอันชั่วร้ายมันได้ตกค้างอยู่ในป่าลึกแห่งนี้นานนับพันปีและเพิ่งจะถูกค้นพบโดยบังเอิญในเหตุการณ์ครั้งก่อนทำให้เมธีคนรักของเทวนารีถูกครอบงำและกลายร่างเป็นจอมมารดวงตาของเทวนารีจับจ้องเมืองผึกดวงใจอสูรอย่างเคร่งครึ้มเธอรู้ดีว่านี่คือต้นตอแห่งความชั่วร้ายและความพินาศทั้งปวงจำต้องกำจัดให้หมดสิ้นไปจากโลกใบนี้เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นซ้ำอีกพละกำลังของเวทมนต์ทั้งหมดส่งมาสู่ข้าณตอนนี้เทวนารีหมุนวนไร้มนต์คาถามหาอำนาจจากพลังทั้งสี่เมื่อทั้งลมน้ำไฟและดินได้หมุนวนรวมเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับเทวนารีจิตวิญญาณของเธอก็เปล่งประกายสีม่วงสุกสว่างวาบวับเมื่อรวบรวมพลังได้อย่างเต็มที่เทวนารีก็ได้เปล่งคลื่นพลังเวทออกมาทันทีพุ่งโจมตีผึกดวงใจอสูรที่อยู่ตรงหน้าด้วยความรุนแรงสิ้นพลังชั่วร้ายไปเสียทีกระแสพลังงานสีม่วงพุ่งปะทะกับผึกดวงใจอสูรอย่างรุนแรงเกิดเป็นพายุวนกระหน่ำทำให้ต้นไม้และหินรอบข้างกระจายและปลิวว่อนไปตามกระแสลมแต่แล้วผึกดวงใจอสูรก็ปล่อยพลังมืดออกมาหมุนวนสู้รบกับคลื่นพลังเวทของเทวนารีด้วยความเข้มข้นเทวนารีกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อถูกพลังมืดอันแรงกล้าของผึกดวงใจอสูรผลักกลับมาท
ำให้เธอทะลักออกไปกระแทกกับต้นไม้และถูกฝุ่นควันปกคลุมเลือดไหลอาบริมฝีปากแต่นักเวทสาวก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพราะเธอมีสิ่งที่ต้องปกป้องนั่นคือคนรักของเธอและมนุษย์ทุกคนเทวนารีถมพลังส่วนสุดท้ายเหลือออกมากระโจนกลับมาและปล่อยพลังจิตเต็มกับดังใส่ผึกดวงใจอสูรด้วยความมุ่งมั่นที่จะกำจัดมันให้หมดสิ้นไปรับพลังนี้ไปเลยพลังจากจิตวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวเราพลังอันยิ่งใหญ่ได้พุ่งจากกายเวทสีม่วงในร่างกายของเทวนารีปะทะกับผึกดวงใจอสูรอย่างแรงกล้าก่อนจะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปทำให้พลังอสูรในผึกนั้นค่อยๆซาลงเรื่อยๆไม่พลังของเจ้าแรงเกินไปเสียงครวญครางดังมาจากผึกที่แตกร้าวเริ่มปลุกก่อนจากแสงสว่างแต่อำนาจอสูรไม่มีวันตายไปจากโลกได้สุดท้ายพลังสว่างก็ได้ทำลายผึกดวงใจอสูรให้แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพร้อมกับไอควันสีดำก่ำคลุมไปทั่วเทวนารีร่วงหล่นลงนั่งคุกเข่าอย่างหมดแรงเสียงฟ้าร้องกระหึ่มดังลั่นเมื่อพลังงานทั้งสองฝ่ายปะทะกันเมฆฝนพลูก่อตัวเป็นพายุหมุนครอบคลุมไปทั่วบริเวณป่าลึกเทวนารีนั่งคุกเข่าอย่างหมดแรงหอบหายใจรับรู้สภาพรอบกายสิ่งที่ปรากฏต่อจากนั้นคือซากผึกดวงใจอสูรที่ถูกทำลายจนแตกกระจายเป็นพุยผงวางกระจัดกระจายอยู่ที่พื้นดินควันสีดำหมอกควันลอยฟุ้งกระจายเธอได้ใช้พละกำลังสุดท้ายทั้งหมดเพื่อกำจัดพลังอสูรนี้ให้หมดสิ้นแต่ทว่าด้วยการทำร้ายผึกดวงใจอสูรอย่างรุนแรงเทวนารียังคงมีบาดแผลสาหัสบริเวณท้องและอกเลือดไหลนองจนเปื้อนเสื้อผ้าส่วนเรี่ยวแรงกำลังแทบจะไม่เหลือเลยเทวนารีข้าอยู่ที่นี่เสียงร้องดังของเมธีในฐานะคนรักผู้ที่เธอต้องเสียชีวิตเพื่อมาเมธีกุรีกุจอวิ่งเข้ามาหาในที่สุดเขารีบปลดเสื้อนอกของตัวเองออกมาพันรอบรอยแผลให้เทวนารีพร้อมกับตะโกนร้องเรียกให้ชาวบ้านมาช่วยอย่าพูดอะไรเลยจงรักษาพละกำลังไว้ก่อนเมธีสั่งด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่นทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วเราทำได้สำเร็จแล้วหลายคนจากหมู่บ้านพากันวิ่งตามมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกพวกเขาต่างเห็นเทวนารีนอนขยับด้วยร่างกายที่บอบช้ำแต่กลับยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจในบทบาทความสำเร็จของเธอเทวนารีเจ้าได้กอบกู้โรคนี้เอาไว้อาจารย์ผู้เฒ่าแห่งสำนักปราบมารพึมพำด้วยสำเนียงแห่งความชื่นชมแม้เทวนารีจะใกล้หมดแรงแล้วแต่เมื่อเห็นใบหน้าของเมธีที่อยู่ใกล้ๆหญิงสาวก็สามารถส่งยิ้มแห่งความภาคภูมิใจให้ได้เมธีทุกอย่างจบลงแล้วเทวนารีเอ่ยเสียงพร่าพลังชั่วร้ายไม่มีวันครอบงำโลกนี้ได้อีกแล้วใช่ทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วจริงๆเธอทำได้ดีมากเทวนารีเมธีตอบรับด้วยสีหน้าโล่งอกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าทำเพื่อโลกนี้และเพื่อข้านักรบสาวผู้กล้าหาญก็ค่อยๆหลับตานิ่งด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะที่ประทับอยู่บนใบหน้าเธอหมดแรงที่จะต่อสู้อีกแล้วแต่ได้ทำสิ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในขณะที่ฝนก็ตกพรำลงมาอย่างรวดเร็วเหล่าชาวบ้านและผู้คนต่างส่งเสียงปรบมือชื่นชมเทวนารีบางคนร้องไห้ด้วยความปลาบปลื้มปิติยินดีเมธีจูบลงบนหน้าผากของเทวนารีอย่างแผ่วเบาก่อนจะอุ้มร่างบอบช้ำของหญิงสาวผู้กล้าหาญคนนี้กลับไปสู่หมู่บ้านอย่างระมัดระวังทั้งนี้พวกเขาจะได้อยู่กันอย่างสันติสุขปราศจากพลังชั่วร้าย
แห่งผลึกดวงใจอสูรทุกอย่างต้องขอขอบพระคุณนักเวทหญิงผู้กล้าหาญที่เสียสละทุกสิ่งเพื่อโลกแห่งนี้เวลาผ่านไปถึง3 วันนับจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับผลึกดวงใจอสูรที่แสนทรงพลังเทวนารีค่อยๆลืมตาขึ้นมาและสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่โอบล้อมจากรอบด้านนั่นคือห้องกระท่อมที่เธอและเมธีเคยอาศัยอยู่ด้วยกันเมื่อครั้งอดีตก่อนเหตุการณ์ย้อนเวลาเทวนารีเธอตื่นแล้วเมธีผู้คอยเฝ้าอยู่ข้างเตียงพรวดพลาดมาจับมือเทวนารีไว้แน่นทันทีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโล่งอกเป็นเรื่องดีที่เจ้าฟื้นขึ้นมาแล้วเมธีเรารอดมาได้จริงๆเทวนารีเอ่ยด้วยสีหน้าอ่อนล้าแต่ก็ดูมีความสุขบนเตียงของเธอมีดอกไม้สดและของว่างเตรียมไว้รอต้อนรับการฟื้นคืนชีพทุกอย่างเป็นเพราะเจ้านั่นแหละเทวนารีของข้าเมธีประคองมืออ่อนกอดรัดร่างอันบอบบางของเทวนารีเจ้าต่อสู้เพื่อทุกชีวิตในโลกเสี่ยงแม้กระทั่งชีวิตตัวเองเพื่อกำจัดอำนาจปีศาจที่ครอบงำข้าดีแล้วที่ข้าทำได้สำเร็จเทวนารีเอ่ยด้วยน้ำเสียงอันอ่อนล้าข้าไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบเราอีกการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้พลังอสูรต้องหมดสิ้นไปจากโลกเมธีพยักหน้ารับก่อนจะค่อยๆปลดปล่อยอ้อมกอดออกเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูจากด้านนอกเป็นอาจารย์ผู้เฒ่ากับชาวบ้านหลายคนที่พากันมาเยี่ยมเทวนารีพวกเขาหิ้วของกำนันและอาหารการกินที่เตรียมมาฝากอย่างเนืองแน่นเทวนารีของเราฟื้นขึ้นมาได้แล้วจริงหรืออาจารย์ผู้เฒ่าร่าเริงยิ้มแก้มปิดีแท้ที่นักรบผู้กล้าหาญผู้กอบกู้โรคของเราได้รอดชีวิตกลับมาผลึกดวงใจอสูรถูกกำจัดให้หมดสิ้นไปจากโลกใบนี้แล้วด้วยพระคุณของท่านชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวหนทางต่อไปของเราทุกคนจะเป็นไปด้วยความสงบสุขเราขอขอบคุณจากใจจริงเทวนารียิ้มแม้จะยังอ่อนแรงแต่เธอก็ดีใจมากที่ทั้งหมู่บ้านได้ปลอดภัยเมธีก็สอดประสานมือและจูบลงที่หน้าผากของเทวนารีอย่างนุ่มนวลเพื่อบอกรักและชื่นชมในความกล้าหาญของเธอตอนนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วและเราจะได้เริ่มต้นชีวิตที่แสนวิเศษเมธีกระซิบเบาๆข้าขอบใจที่เจ้ากลับมายังอดีตและช่วยปกป้องข้าและทุกสิ่งไว้ได้ด้วยความรักและเสียสละที่ยิ่งใหญ่สำหรับเทวนารีแล้วภารกิจของเธอบรรลุความสำเร็จอย่างสูงส่ง